สถานการณ์พายุโนรูครับตอนนี้อยู่ที่วารินชำราบอุบลราชธานี มาดูเมฆเคลื่อนผ่านนะครับความเร็วประมาณ25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ จากสถานการณ์รายงานของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนนี้เป็นหางๆมันนะครับตัวจริงยังมาไม่ถึงนะครับเข้าสู่เวียดนามแต่แล้วก็ผ่านสปป.ลาวเข้าสู่อุบลราชธานีครับตอนนี้อาจจะเป็นคืนนี้นะครับหรือบ่ายนี้นะครับตอนนี้10:53 นาทีครับดูเมฆเคลื่อนตัวครับประมาณ25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง